สู้กันไปก็ไม่มีประโยชน์ดูกันเราเลยตัดปัดเลยปฏิอาดิปฏิติบามาแล้วนะดูเนี่ยนี่คือเรื่องราวของสงครามที่ยาวนานที่สุดในโลกแผ่นดินที่อยู่ตรงข้ามแม่น้ำตรงหน้าผมเนี่ยถ้าดูจากแผนที่โลกนะครับมันคือประเทศเมียนมาแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ประเทศแห่งนั้นมานานมากแล้วแค่ข้ามแม่น้ำสารวินไปคือโลกอีกใบคือสงครามที่อยู่แสนใกล้แต่คนไทยไม่รู้จักอะไรเลยแล้วถ้าเราข้ามจากแม่ฮ่องสอนไปยังอีกฝั่งนึงจะเป็นรัฐในประเทศเมียนมาที่เรารู้จักในนามว่ารัฐกะเหรี่ยงแต่ว่าคนที่นั่นเรียกมันว่าคอทูเลครับหรือว่าดินแดนแห่งแสงสว่างคอทูเลนี่เป็นหนึ่งในที่เข้ายากที่สุดในการทำงานมาเลยนะครับคนที่มารับพวกเราก็คือทหาร KNU Karen National Union ซึ่งเป็นทหารของรัฐบาลที่สู้รบกับรัฐบาลเมียนมาตลอด70กว่าปีที่ผ่านมาในสงครามที่สถิติโลกจารึกไว้เลยนะครับว่านี่คือสงครามที่ยาวที่สุดในโลกมาถึงก็เย็นแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ถึงเป้าหมายของเราฐานทัพของ KNU นะครับก็เลยต้องนั่งมอเตอร์ไซค์วิบากต่อในความมืดนะครับถนนซึ่งเป็นโคลนล้วนๆคือเส้นทางนี้แบบคือผมเดินทางมาโคตรเยอะเลยนะครับผมให้ที่นี่อันดับหนึ่งเลยความโหดไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนแล้วตอนนั้นเป็นช่วงหน้าฝนพอดี You drive like this every day? Well, every day. นั่งรถไปประมาณ5ชั่วโมงนะครับก็ยังไม่ถึงเป้าหมายของเราสุดท้ายก็ต้องนอนค้างคืนกลางทางถ
ถ้าถามผมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับตอบไม่ได้จริงๆครับแม้กระทั่ง Google ก็ไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไรนะครับมันเป็นแค่สีเขียวเป็นลูกป่าเฉยๆไม่มีถนนไม่มีหมู่บ้านไม่มีแผนที่อะไรทั้งสิ้นนั่งมอเตอร์ไซค์ไปประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะครับซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเมืองที่ชื่อว่าเตปูโนเป็นเมืองหลวงของเขตของกองพล 5 ในรัฐกะเหรี่ยง This is we call it Debuno area, big village. Right now you can see around you, it's become a ghost village. And are we safe right now? Do the airstrike still come from time to time? It depends. We are not safe if we hear some the sound from there. Yeah. So we have to be careful. .ในเตปูโนเนี่ยเราจะเห็นบ้านแบบนี้เยอะนะครับไม่มีคนอยู่เลยนะฮะเพราะผู้คนเนี่ยอพยพออกไปจากในหมู่บ้านเยอะมาก So a lot of empty houses. Yes, of course. โอ้โหล้างหมดเลยนะครับ If there is no war, if there is no airstrike, everything is perfect for me. I can grow, I can go whatever, whenever I want to go. Like this plant, we can just pick it and then cook it as like a soup. I love this country. I want to stay in this area. I just want to help my people here. But like sometimes they drop the ball, but sometimes they come and the sun is very scary for the people. Yes, of course. So people are always scared. Yes, scared about that. หลังคาสีขาวแบบนี้นะครับเป็นเป้าอย่างดีของเครื่องบินโจมตีของกองทัพพม่านะครับซึ่งมักจะมาในเวลาค่ำคืนความเสี่ยงของการนอนที่นี่เนี่ยก็มากกว่าความเสี่ยงในนอนในบ้านที่หลังคาเป็นใบไม้เยอะมากนะครับบ้านแถวเตปูโนทุกบ้านเนี่ยนะครับจะมีหลุมแบบนี้นะฮะนี่คือหลุมหลบระเบิดนะครับซึ่งปัจจุบันพื้นที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงสูงมากนะฮะถึงแม้ว่าภาคพื้นดินบริเวณรอบๆเนี่ยจะโดนควบคุมไว้หมดแล้วด้วยกองพล 5 แห่งรัฐกะเหรี่ยงนะครับแต่ว่าบนฟ้าเนี่ยฝั่ง KNU ไม่มีอะไรตอบโต้เครื่องบินของพม่าได้เลยการจะเข้าใจสงครามครั้งนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปยุคที่พม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษมาก่อนมีการรวมชาติพันธุ์ซึ่งจริงๆไม่ใช่ชาติเดียวกันมาอยู่ในเขตแดนเดียวกันซึ่งสำหรับพม่ามี8กลุ่มชาติพันธุ์หลักอาทิเช่นไทยใหญ่คชินมอญและแน่นอนชาวกะเหรี่ยงส่วนชาวพม่าหรือว่าบาหมาเนี่ยเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศพม่าจำนวนประชากรประมาณ2 ใน 3ด้วยกันซึ่งพออังกฤษออกไปกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มมีการทำข้อตกลงร่วมกันชื่อว่าสนธิสัญญาปางหลวงซึ่งมีสาระสำคัญก็คือหลังจากที่พม่าพ้นสภาพอาณานิคมของอังกฤษไปแล้วบรรดารัฐต่างๆจะอยู่รวมกับรัฐบาลของพม่าเป็นระยะเวลา10 ปีก่อนที่จะมีสิทธิ์แยกตัวออกไปตั้งรัฐอิสระของตัวเองแต่กลุ่มกะเหรี่ยงนั้นต่อต้านการลงนามในสนธิสัญญาปางหลวงมาตั้งแต่ต้นเป็นเพราะไม่เชื่อใจรัฐบาลพม่าจึงไม่ถูกผูกมัดด้วยสัญญา10 ปีเหมือนกับรัฐอื่นๆแล้วพอเวลาผ่านไปครบ10 ปีก็เกิดเรื่องจริงๆรัฐบาลทหารพม่าพยายามที่จะควบคุมอำนาจในรัฐต่างๆรวมถึงรัฐที่ไม่ได้เข้าเจรจาในสนธิสัญญาด้วยทำให้ความไม่ไว้วางใจเก่าๆที่มีอยู่เดิมก็ปะทุขึ้น
ทำให้เกิดการสู้รบระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเพื่อสร้างดินแดนของตนเองขึ้นมาในเขตแดนของประเทศพม่าซึ่งยืดเยื้อยาวนานมาจนในปี 2025 นี้จะครบ 76 ปีแล้วครับ How often does the airplane come? Like every day. Oh, this is our safe place. Yeah. This is our safe place. Like when we heard about the airplane, we just jump into the bunker. ซึ่งความรุนแรงของสงครามระหว่างชาวกะเหรี่ยงและพม่าเนี่ยมันก็มีระลอกของมันแต่ว่าตั้งแต่การรัฐประหารในปี 2564 ที่รัฐบาลทหารพม่ายึดอำนาจเบ็ดเสร็จกันมาอีกครั้งเนี่ยความรุนแรงก็ปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งและมันทำให้น่านฟ้าของเทปุโนแทบไม่เคยว่างเว้นเสียงเครื่องบินเลย สารเลยิตยาลอยซานีเปิดจีบไปยอลเปิดนอชิคาเปิดจีบไปยอมนอชิคาเรปดูรับเพปโอเวด้าก็ดูกันดอลเลยตาปัดเลยตีอาดูไปเตดิสตีบามอไม่มีเอาไว้เป็นเล็กก็บ่อยู่ไม่เฮดดอลลาร์ละเนี่ยไว้ติดปานี่โอเดต้าเดตนานนี่ฮอตนานติดได้แล้วเว้เขายกบามาดิเลนะกันเนี่ยชั่วโมงจะทอบาเลยแค่เลยแค่แจกดิสุดว่าพูดแล้วดิสุดว่าช่วยยันเนี่ย My parents told us about the fighting. Like since they are young, we are always on the run. So you choose to stay here even though it's a dangerous place Because I love my Khmer people and I seen some of the leaders stay here and also stay here. Like if maybe we live together, we die together, yes, with our leader. นี่ครับลำต้นมันอยู่ตรงนี้เลย ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 เขตด้วยกัน นี้นะฮะ ตามชื่อของกองพลทหารซึ่งรับผิดชอบในเขตนั้นๆกองพล1ถึงกองพล7แต่ว่าทหารกะเหรี่ยงเนี่ยอยากให้ทุกคนจินตนาการว่าไม่เหมือนกับอะไรแบบยูเครนซึ่งเราพาไปดูมาก่อนหน้านี้ไม่ได้มีรถถังไม่ได้มีมิสไซล์นะครับสู้ด้วยรองเท้าแตะแล้วก็ปืนเท่านั้นจริงๆ แต่ดูแลอย่างที่อุระเลยไปดูแลปะฮะย้วยขาออกโคขาออกดีละไม่มีเลยแต่ไปแค่เขาดีละเว้เป็นประตูกันเลยประมาณเดือนแต่ซื้อเวลาชอดีตัวมั้งอุระกลูโพกลูโดแล้วมีปูมาเดือนแล้วเสนอไปแล้วอุระแต่เป็นอะไรรู้ป่ะ It's recording? Oh, okay. Alright, focus. Okay. นี่นะครับคือสภาพหนึ่งในบ้านที่โดนระเบิดของกองทัพพม่านะครับโอ้โหระเบิดที่ลงส่วนใหญ่คือมาในยามค่ำคืนและนี่คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ตอนที่คุณนอนอยู่ครับก็มาปริมาพูดได้ว่าได้ประชดตื้อตะบูเลยเนาะอันนี้ที่ตัวแล้วพี่เอามาได้ตื้อตะบูเลยว่าได้เอาไว้ก็คุยที่ตลอดอากาศว่าได้ตลอดสิบปีเนี่ยว่าตื้อเล็บว่าไม่โตเลยว่าได้ก็ให้หนึ่งล้อว่าได้ก็ชอล้อแล้วก็ได้ก็ดูสู้คือบางคนเนี่ยก็จะมาแค่ช่วงที่มีเหตุการณ์นะครับแบบว่าเครื่องบินผ่านมาเยอะๆบ่อยๆช่วงไหนก็หลบไปอยู่ในป่าแต่บางคนเนี่ยก็ตัดสินใจมาตั้งรกรากอยู่ในนี้แล้วเพื่อลดความเสี่ยงลง พี่ดันลุยเลยสารพีบอยขาดนี่ก็บอยขาดพี่คิดดูคิดเดดวลาปะโอมาพัวเดปะโอก็ชิละปะโอเด
ปะบ้าโอ้ก็เชียนะดาที่ยังมีพอละอาเกวดาก็ลิดูพูละทอดาฮิทอไปเชื่อทอดากิตาเนี่ยปมดิสิพอควาสิพอตัดสิแค่ละแค่เส้นเนี่ยมาตีไว้ตุอุตปัวแล้วจะเตวดาเลยพอหมดเด้อเนาะพอกันเนี่ยโอ้อพูละรู้ละหมดเด้อเพื่อก็โอเพลย์ละบาสันแล้วก็เนี่ยคัดเพรสิพาไปเพื่ออพูให้รอเลวีเนาะคัดตีไว้อาจารย์เนี่ยตาเป็นนอตนี่นอตบลอบาติเคAnd this building used to be high school. Yes, high school. Are you scared? Yes, I'm so scared. But I believe in God. So you think God will protect you? Yes, we are Christian. We believe about that. Yeah. รอดีเดปูโอนากินี่ลอกาปูโอลอเลตาก็ตากลูอาปูลอมอเป็นมีก็กว่ากิดิตัวว่าญอปูเลยก็จอดเตจนี่ก็ปานบ่กว่านาเวตินโอบามุคือพี่อบามาอบาเวดานตะเบลเลกิตะเบลรอดีบ่กว่าเวตินโอบาเวดานตุมิตามุมอมิเตนี่สัมบัน Take it, yeah. Take it, yeah. What? Come on. เดี๋ยวภาพแป๊บนึงก็ได้ สมัยก่อนเนี่ยไทยกับพม่าเองก็คือมันก็ยังไม่ได้เป็นประเทศใช่ไหมฮะฉะนั้นคือคนทั้งสองฝั่งเนี่ยสองฝั่งสารวีสองเขตแดนก็คือเขาก็อยู่แค่อยู่ฝั่งโน้นบ้างอยู่หมู่บ้านโน้นอยู่นี่บ้างแต่พอขีดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแดนที่มันอยู่ฝั่งโน้นก็กลายเป็นอีกประเทศหนึ่งไม่ได้อยู่ประเทศนี้ก็กลายเป็นอีกประเทศหนึ่งแค่นั้นเองกะเหรี่ยงเนี่ยก็คือผมคิดว่าคือตอนนี้เนี่ยคือกระจายเกือบทั่วโลกนะถ้าเมื่อหลายสิบปีก่อนที่เรามาเราจะเห็นว่าคือตรงนั้นก็จะเป็นธงพม่าแล้วก็จะมีฐานพม่าก็จะอยู่ตรงนี้ ตอนเขายิงกันเป็นยังไงบ้างฮะ บางคนก็มาเชียร์คนที่ไม่กลัวแล้วเขาก็มาเชียร์กันนะคือว่าไม่เคยเห็นนะคะเกิดที่หมู่บ้านนี่ก็เห็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ตอนที่ว่ากะเหรี่ยงบุกฐานตรงข้ามบ้านนั่นนะผมวิ่งไปพอปุ่นรีมสารวีรุ่นนั่งพอที่ นั่งดูอ่ะ นั่งดู นี่แต่ใครจะกินดิสู้กันไปก็ไม่มีประโยชน์สู้ไปถ้ามันจะชนะมันชนะไปแล้ว คือทหารพม่าที่ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรมีหน้าที่ขึ้นมาเฝ้าฐานก็ขึ้นมาเขาก็ยิงป้างๆตายกลับแล้วเดี๋ยวหัวใหญ่ๆทางโน้นเขาก็สั่งลูกน้องมาอีกก็ขึ้นมาอีกเงี้ยแทนที่เด็กคนนึงเกิดมาจะมีทั้งพ่อทั้งแม่ก็เหลือแค่แม่เองเงี้ยก้มหน้าทำมาหากินต่างคนต่างทำดีกว่า คือกะเหรี่ยงในฝั่งไทยเนี่ยนะครับจริงๆมีจำนวนเยอะมากประมาณ 350,000 คนแต่นอกจากหมู่บ้านเหล่านี้แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือค่ายผู้ลี้ภัยซึ่งกระจายอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนมีทั้งค่ายผู้ลี้ภัยในฝั่งเมียนมาแล้วก็ยังมีค่ายในฝั่งไทย ล่าสุดชาวบ้านพบเห็นเครื่องบินทหารเมียนมาบินวนเวียนอยู่บริเวณฝั่งชนกลุ่มกะเหรี่ยงก็ยิ่งส่งผลกระทบให้ชาวบ้านลักลอบข้ามแดนมายังฝั่งไทยราว 2,000 คน ซึ่งอันเนี้ยลี้ภัยกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วตั้งแต่
2-3 เจเนอเรชันที่แล้วค่ายเหล่านี้มีอยู่9ค่ายแล้วทำให้บางคนที่เป็นชาวกะเหรี่ยงซึ่งลี้ภัยมาเนี่ยเกิดโตและตายในค่ายเหล่านี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็มีเหมือนกัน I grew up in the conflict zone, and then my parents, we have to cross the border in the Thai side. So I become a refugee. So you stay in refugee camp for how many years? More than 10 years. In the refugee camp, we cannot have a space to grow. We cannot go out from the refugee camp. We just have to stay in the refugee camp, and then you have to live under everything's under the roof, everything. So it's not like here. Here, it's like we have a space. We can grow. We can go whatever we want. How did you learn English? Yes, I learned for the college school in the Mela camp. When I was young, like 14, 15, 16, I live in my village. Yes, studying in my village. And then when I want high school, more than a college school, I go to study in the camp. Yeah. Oh, because there's no high school here. Yes, of course. We have a chance to resettle, like USA, Canada, or other country. And you ended up in where? I end up in Canada. The life in Canada, the life in Kortule is totally different. So here you can feel nature. We just walk. In Canada, you have to look the bus schedule to go to the school. I feel like I have to be here. I want to stay in our area, our community, our country. I don't want to stay in other country anymore. So you want to come back and help? Yeah, I need to help. I can do something for my people. Yeah, so I just want to come back and help my people. คือสงครามมันเหมือนกับเป็นเครื่องหยุดเวลาทุกอย่างโดนแช่แข็งเอาไว้แล้วเราก็ได้แค่จินตนาการว่ารัฐกะเหรี่ยงจะเป็นยังไงคนกะเหรี่ยงจะเป็นอะไรได้บ้างถ้าไอการฆ่าฟันทั้งหมดนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นตลกร้ายนะโลกคนละใบอยู่ห่างกันแค่2 ริมฝั่งน้ำเท่านั้นเองว่าปียตุมาตลอดป่าปากยอนี่ปะที่บ้าเลยเป็นแม่บ้านนักเก็บนั่งหุยเราเลยเป็นมุดเตจว่ามั้งเราดิเนี่ยปียนี่ให้ทอดเลยเป็นตัวเราดูเด้ออะไรอย่างนั้นเกี่ยวกับอะไรเสียหันเรดิโอล่ะบ้านน้ำมีสปัตตุโกเซ่บ้านน้ำมีบ้านน้ำมีคือเขากลัวเมื่อกี้ใช่ค่ะกลัวเสียงเพราะว่าจะเป็นเสียงที่แบบสัญญาณเตือนว่าเครื่องบินมาอย่างเงี้ยค่ะอันไม่บ้านเนาะน้ำมีก็บ่อยู่บ้านน้ำมีบ้านเลยไหมไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรค่ะโอเคอันละบลัดดิชอบไม่หนวดกันไม่จ้ะอยู่วะ아빠 봐도냐 돼. 깡 그만해. 할래. 할래. 흥민 반. 네, no. ये ना मैं क्ले. Tapi apa nama?
Chilo. Mana mi anak ke? Mana mi? Le pula. Allah mama pat. Tapi apa nama mi? Chilo. Mana mi anak ke? The song again. We have to come back here. Okay. She okay? Okay,你的姐也看地姐，看地，也到一道米了吧？有了不慢慢了，到你到哪里？ คลายเครียดก่อนนะโอ้ไม่น่าเชื่อ นี่คือสิ่งที่ต้องอยู่ด้วยทุกวันเลย 你的看地。 cho chó mô na chó mô là chó mẹ thì cho sa ô na sa tao chaya cho sa go mà là sa té se sa có đồ mà cho sa ô na tơ na sa tao chaya cho nó bên là nhà na ha ta ga o ya ba ni a la pho ni na cơ ma na la cơ ma si na cơ ma cha na cho y sa cơ nhỏ na cho lẽ ma tơ ke na cho cha na ta เดือนที่ 8 ของการถ่ายทำนะครับ ผมเข้าออกรัดกระเรียนอยู่หลายครั้งมากจนในที่สุดทหาร KNU ก็ส่งสัญญาณมาถึงผมว่าพร้อมจะให้ผมเข้าร่วมภารกิจด้วย Do they normally wear flak jacket in their mission? Bulletproof? They don't really want to wear it because it's so heavy. ภารกิจของเรานะครับ อยู่ทางทิศใต้ลึกลงมาจากเตบุโนประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งครับแค่เป็นนี่เดี๋ยวนี้ที่โตโอ้เกิดที่เรียกก็เรียกว่าเดี๋ยวบ้ามาอาจจะแค่ละตาชูลก็แค่เดี๋ยวเอาไว้แค่ตาในที่จะเพลิดเดี๋ยวกันเนี่ยอาจจะแค่ละตาชูลมั้งเอาไว้เนี่ยแล้วก็ดอกเด็กที่ก่อนอยู่ไว้ประชุมเราเลยประมูลดาวเดี๋ยวเลยจะปล่อยเรื่องว่าเดี๋ยวจะไปเลยบ้ามาเราจะลงLike the fighting broke out, they will shoot back, so we cannot come back. At that time, we have to wait until they stop and then come back. And what time we leaving tomorrow? 8. 8. Yeah. รถเราสีขาวแล้วครับก็ต้องพรางจากเครื่องบินหรือว่าโดรนที่จะมาสอดแนมในยามกลางคืน
กติเวลาเห็นคนทิ้งขยะตามป่าผมจะอารมณ์เสียมากเลยนะครับแต่วันนี้รู้สึกแบบช่างแม่งเถอะเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับเป็นฐานทัพของพม่าที่ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ที่แล้วก็เลยเป็นจุดที่ทางกองทัพพม่าส่งกองกำลังมาเยอะมากมาป้องกันฐานที่มั่นสุดท้ายไว้ซึ่งนอกจากตัวพลทหารเองแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือกับระเบิดในพื้นครับBut I feel bad for villagers who are working here, and then they just have to run. ความตื่นเต้นความกังวลมันละลายหายไปหมดแล้วครับเหลือแต่ความสงบนิ่งตอนนี้เราเข้าตำแหน่งแล้วนะครับเลยเนินเขาตรงนั้นไปคือฐานของพม่าไม่รู้ว่าเป็นหลังไหนแล้วนะดูเนี่ยหลบมาหลังเขานะตอนนี้เราออกมาจากแนวสไนเปอร์ประมาณ25 เมตรแล้วโอ้ดูสิญาเลยมั้งโอ้สิญาเราที่เรา
ก็ขาตื้อไปแล้วทอขานี่เรียก็ได้ไว้เตะขาจะไว้ จบภารกิจวันนี้ครับ ข้าวไปที่หลังดูดิว่าใครจะทิ้งแบบโอ้ตอนที่ข้างๆเราข้าวไปที่หลังดูดิว่าใครจะทิ้งแบบโอ้ตอนที่ข้างๆเรา ตามมันเนี่ยเอาไว้ไปที่เลยไปบักคู่โดใช่ไหมบักคู่โดใช่ไหมไปทัดทีก็บักคู่โดใช่ไหมตามมันนี่ล่ะไปย้อนไปที่ดูแท้ปังย้อนตรงเดียวมั้งก็ดูกันดูฟิลล์คนนี้นั่นก็ยี่ไปจากนั้นตามมันเนี่ยโอ้ล่ะเห็นอะไรตามมันเนี่ยโอ้ล่ะมั้ง คือเรื่องของคนกะเหรี่ยงเนี่ยมันต่างจากเรื่องอื่นที่ผมเคยถ่ายทำมาคือ มันมีความผูกพันอะไรบางอย่างอยู่เพราะผมกลับเข้าไปเรื่อยๆกลับเข้าไปเรื่อยๆมันได้เห็นทุกด้านของชีวิตเขาซึ่งพอมาอิงกับธรรมเนียมของแบดเวิร์ดของเราที่เราจะเลือกภาพฟุตเทจแค่หนึ่งอย่างที่มาเป็นตัวแทนความรู้สึกของทางทริปเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าภาพนี้เหมาะที่สุดภาพของแม่น้ำสารวินใน3 ฤดูกาลที่ผมมาเยือนรัฐกะเหรี่ยงแห่งนี้ชีวิตความหมายความตายกลับมารอบนี้นี่ชีวิตชีวากลับมาเยอะมากนะครับเป็นช่วงหน้าหนาวคนกลับมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตลกดีไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักครับรอบนี้เขาจำผมได้แล้วกลับมาเต็มอุณหภูมิรอบนี้นะครับก็มานอนอยู่ที่บ้านของพี่เชอรี่นะครับนี่เซตฐานทัพอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งพี่เชอรี่คือใครคือคนที่วิ่งหนีระเบิดกับผมรอบที่แล้วลงหลุมนั่นแหละครับผมเนี่ยพี่เชอรี่อยู่นี่นะ Hello Shirley Say hi Hi ตอนกลับมาจากแนวหน้าเนี่ยพี่เชอรี่แกก็ถามเลยเป็นยังไงบ้างกลัวไหมอันตรายไหมเจอระเบิดไหม เอารูปไปดูเลยปกติกลับมาจากสงครามนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่าคนอื่นฟังตัวต่อตัวเท่าไหร่เลยเล่าผ่านงานอย่างเดียว ข้าวกินน้ำโอ้เขาพยายามเลี้ยงดีเลยนะฮะก็มีเนื้อสัตว์แทบทุกมื้อไม่หมูก็ไก่อย่างมื้อนี้เป็นปลาดุกนะครับนี่ catfish จริงๆก็บอกเขาหลายครั้งแล้วนะครับว่าไม่เป็นไรกินแค่ผักก็ได้แต่เหมือนกับเป็นธรรมเนียมคนกะเหรี่ยงนะครับถ้าแขกมาเนี่ยต้องดูแลดีมากๆนะครับผม
ada saya dengan mon berapa? Mari depan. Ni menang kau jadi kau dah lupa mau. Kini ba? Lupa ba? Kau tinggal lupa. Apa ni ada buaya ada. Lu to li ya, lu dah. It is not enough to just only fight. It is also very important to also maintain and demonstrate who we are. Our ultimate aim is to have our rights, to self-determination, and for the people here to live in harmony together with the nature. They are from all over Mudra, Nekotule. It really creates a sense of communities when we come together. And if we don't have this kind of Celebrate Peace Park, it can divide us, misunderstanding each other. But we never lose hope. If there is a life, there is a hope for us. Hi, hello. Great to be here, honored to be speaking here. And my name is Singh. I am a documentary filmmaker from Thailand. My wish and my honor to tell your story to the world, not only for Thailand, but this documentary will be in English as well. And hopefully people around the world will get to see your life, what you go through, and what kind of triumph your life has been, even though you have been in conflict for so many decades. And nice to meet you all. Thank you. Also welcome. Thank you. Okay, Rado.ผมหวังผมจะได้พบกับพวกเขาอีกในอีกชีวิตหนึ่งในอีกการเวลา Bravo! Merry Christmas! Thank you. Very good.
It is a bad, bad world. I'm the ghost behind your screen, witnessing what is never seen. สวัสดีครับก่อนอื่นเลยคือขอบคุณครับโคตรขอบคุณจากใจจริงคือฟีดแบ็กและซัพพอร์ตจากตอนแรกตอนยูเครนเนี่ยมันเกินอะไรที่ผมและพวกเราทีมงานเนี่ยคิดไปเยอะมากนะครับมันคือการอย่างน้อยสำหรับผมนะที่อยู่กับโปรเจกต์นี้มาหลายปีมากๆแล้วตอนอยู่กับมันก็ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งมันจะเห็นแสงตะวันหรือเปล่าคนจะดูหรือเปล่าแล้วเวลาคนได้ดูเขาจะรู้สึกอะไรกับมันไหมแบบทุกๆอย่างที่คุณส่งมามันขอบคุณครับขอบคุณจริงๆแล้วก็นอกจากตัวผมเองแล้วเนี่ยมันก็เป็นการแสดงให้เห็นนะว่าพวกเราในฐานะผู้ชมคนไทยเนี่ยถ้าเราเห็นว่าอะไรมีคุณค่าอะไรที่แบบเรารักมันเราพร้อมจะดูแลกันเองแน่นอนไปขายบริษัทนู้นบริษัทนี้เขาอาจจะมีคอนเซิร์นในแบบธุรกิจของเขาแต่พอเราพูดถึงแค่มูลค่าต่อผู้ชมหวังว่าแบบเคสของผมก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าบางคนถ้าทำอะไรแล้วหลายๆที่ไม่ซื้อเนี่ยอย่าเพิ่งท้อนะครับมันมีความเป็นไปได้นี่อยู่ถ้าคุณทำสิ่งที่คนดูจะรักมันจริงๆแต่เรื่องราวทั้งหมดของ Turn Travel เนี่ยนอกจากผมซึ่งเป็นคนถ่ายคนทำทุกคนซึ่งเป็นคนดูแล้วคนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทุกคนที่อยู่ในเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นคนยูเครนจากเทปที่แล้วหรือว่าจะเป็นคนกะเหรี่ยงซึ่งทุกคนก็ได้เห็นชะตากรรมของพวกเขาไปแล้วนะครับซึ่งถ้าใครอยากสนับสนุนพี่น้องชาวกะเหรี่ยงซึ่งอยู่ในฝั่งคอทูเลเนี่ยสามารถทำได้นะครับผ่านการบริจาคเข้าองค์กรที่ชื่อว่าสารวินพีซพาร์คนะครับผมซึ่งเป็นองค์กรซึ่งจัดอุทยานขึ้นมาในเขตกองพล5เนี่ยแล้วก็ดูทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสังคมสร้างโปรเจกต์การศึกษาดีๆให้กับคนในฝั่งนู้นมากมายครับใครสนใจบริจาคนะครับดูที่บัญชีใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับใครที่อยากซัพพอร์ตพวกเราในฐานะคนทำงานเนี่ยก็สามารถทำได้หลายทางเช่นเดิมนะครับอย่างแรกคือใครไม่มีเงินไม่เป็นไรนะครับดูปุ๊บแชร์บอกเพื่อนต่อใครมีแพลตฟอร์มอะไรเขียนเดี๋ยวพวกเรารีวิวเราสักหน่อยบอกต่อกันไปว่ารายการนี้มันมีความหมายกับคุณยังไงบ้างนะครับใครพอมีนิดมีหน่อยก็สมัครสมาชิกช่องนะครับมีหลัก10มีหลักร้อยและตอนนี้มีหลักพันแล้วซึ่งไม่มีอะไรให้ยกเว้นคำขอบคุณจากใจหรือว่าเหมือนรอบที่แล้วนะครับใครสะดวกเป็นครั้งเป็นคราวไปก็ผ่าน YouTube Super Thanks หรือไม่ก็เข้าวิธีโอสกูตรงนี้เลยนะครับผมขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายสินค้าเหล่านี้ครับเข้ามาเติมเรียบร้อยนี่เสื้อยืดหมวกรอบที่แล้วขายหมดเร็วมากนะครับขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนกันมาคือซัพพอร์ตทุกอย่างนี้มันจะกลายเป็นงานดีๆต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันในตอนหน้าครับผมติดตามกันยาวๆไปเหลือ6 ตอนครับแต่ว่าช้านิดนึงนะเพราะว่าทำไปตัดไปไม่ได้เสร็จหมดแล้วนะครับผมอดใจรอนี่ครับตอนหน้าเวเนซุเอลาครับเจ้าหน้าที่เข้ามาตามหาสมาชิกแก๊งนะครับ Exotica